ทำเลใกล้มหาวิทยาลัยชื่อดัง3แห่งในซอยมีหอพักมากกว่า20ตึกที่รวมและค่าการมากกว่า600ห้องจุดที่วางอยู่ตรงกลางซอยที่เป็นทางผ่านเข้าออกแล้วจุดทำเลนี้ดียังไงดิวได้ทำเลนี้มาจากการแนะนำของแฟนเพจที่เป็นคนในพื้นที่ซึ่งทีมดิวได้พามาดูบรรยากาศในซอยกันเลยว่าผู้คนพลุกพล่านกันทั้งเช้าและเย็นหลังจากพูดคุยกับแม่ค้าที่อยู่ในซอยนี้มานานกว่า7ปีก็บอกว่าคนโซนนี้ชอบเดินมาซื้อน้ำแข็งส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักศึกษาและวัยทำงานถ้าเอาตู้น้ำแข็งหยอดเหรียญมาวางทำเลนี้กด5บาทได้1กิโลผมมาแก้ปัญหาให้กับคนที่ชอบซื้อน้ำแข็งเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคนในซอยพหลโยธิน55และสำหรับใครที่อยากลงทุนกับตู้น้ำแข็งและบะหมี่กดลิงก์หน้าโปรไฟล์และเลือกช่องทางที่นักลงทุนสะดวกติดต่อสอบถามมาได้เลย